ผลพวงฝนที่ตกอย่างหนักตลอดคืนที่ผ่านมาในเขตเทศบาลตำบลดงเจนอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยาส่งผลกระทบต่อชาวบ้านกว่า 50 หลังคาเรือนใน 8 หมู่บ้านล่าสุดเช้านี้ชาวบ้านได้สำรวจความเสียหายพบว่าบ้านเรือนเสียหายหลายหลังบางหลังถูกต้นไม้หักโค่นทับหลังคานอกจากนี้ยังมีต้นไม้หักโค่นตามถนนจำนวนมากชาวบ้านต้องเร่งตัดต้นไม้ที่ทับหลังคาบ้านและช่วยกันนำกิ่งไม้ที่หักออกจากถนนเพื่อเปิดเส้นทางจราจรขณะที่เจ้าหน้าที่เทศบาลเข้าสำรวจความเสียหายเพื่อเร่งช่วยเหลือชาวบ้านแล้ว